ตอนนี้ฝนตกหนักมากเลยนะครับเพื่อนๆก็ผมก็อยู่ในแคมป์ตรงนี้ให้ได้นะครับพอดีไปยังไม่ถึงปลายทางนะเจอฝนไปก่อนตอนนี้ผมกำลังหุงข้าวนะครับก็มีผ้าห่มหนึ่งผืนที่เตรียมไว้นะครับรอบๆที่พักนะครับคืนนี้ผมนอนที่นี่เลยสวัสดีครับวันนี้ผมเดินเข้าป่าคนเดียวนะครับกำลังกองไฟหุงข้าวนะครับวันนี้ก็เดินป่าโชคไม่ค่อยดีนะครับเจอฝนตกคืนนี้ขอพักที่นี่นะครับเดี๋ยวจะหุงข้าวนะครับเพื่อนๆคืนนี้ผมจะอาศัยพักที่นี่นะครับตอนนี้กำลังหุงข้าวอยู่ก็อยู่ใกล้กับแม่น้ำหน่อยถ้าอยู่ไกลมันก็ไม่มีน้ำใช้นะครับลำบากหน่อยโอเคนะครับ
ตอนนี้ฝนตกเลยนะครับผมต้องอยู่จำเป็นต้องอาศัยอยู่ที่นี่นะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าไปไหนแล้วนะครับมันจะมีใบกล้วยแล้วต้นไม้ที่แบบไม่ใหญ่มากนะครับฝนตกแล้วครับตอนนี้ฝนตกมากหนามากเลยนะครับเนี่ยผมทำซุ้มไว้ที่นี่น่าจะอยู่ได้นะครับตอนนี้ฝนตกหนักมากเลยนะครับเพื่อนก็ผมต้องอยู่ในแคมป์ตรงนี้ให้ได้นะครับพอดีไปยังไม่ถึงปลายทางนะเจอฝนไปก่อนตอนนี้ผมกำลังหุงข้าวนะครับก็แขนผมก็พอได้นะครับฝนตกหนักมากเลยนะครับตอนเนี้ยพออยู่ได้นะครับตอนนี้ฝนยังไม่หยุดตกนะครับน้ำเกือบ1 ชั่วโมงเลยนะครับเพื่อนๆคืนนี้ผมว่าผมต้องนอนที่นี่ยาวเลยนะครับสวัสดีครับคืนนี้ผมก็นอนที่นี่นะครับบอกเลยนะว่าใจไม่อยู่นี่ยากจริงๆครับดีนะครับที่คืนนี้ฝนไม่ตกถ้าตกลงมารอบนี้ก็หนาวอยู่ครับผมต้องอยู่กับกองไฟทั้งคืนครับเพื่อให้ตัวเองอบอุ่นปกติช่วงนี้จะเป็นหน้าร้อนนะครับแต่วันนี้เจอพายุถล่มเลยนะครับก็บรรยากาศนะครับเหมือนเราอยู่ในโลกอีกใบหนึ่งเลยเงียบดีขออย่าเดียวคืนนี้ฝนอย่าตกนะครับว้าเจอฝนนี่เนอะเหนื่อยอยู่นะครับก็มีผ้าห่ม1 ผืน
ที่เตรียมไว้นะครับรอบๆที่พักนะครับคืนนี้ผมนอนที่นี่เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ลุยต่อนะครับก็ยังไงราตรีสวัสดิ์นะครับพรุ่งนี้เจอกันนะครับสวัสดีครับตอนนี้เช้าแล้วนะครับเดี๋ยวกินข้าวแล้วก็ไปต่อนะครับผมนอนที่นี่ทั้งคืนนี้รู้สึกว่าระแวงฝนแล้วก็แบบกองไฟเกือบทั้งคืนนะครับไม่ได้หนาวนะครับก็ใครที่เดินป่าก็ขอให้เตรียมพร้อมมากกว่านี้อย่างน้อยก็แบบข้าวสารอย่างเดียวนะครับต้องมีนะครับหิวข้าวอะไรนะครับแล้วก็ผมไม่คิดเลยว่าฝนมันจะตกนะเพราะว่าช่วงนี้ไม่ใช่หน้าฝนมันเป็นหน้าร้อนนะครับแต่พอดีเจอพายุมานะครับโดนเลยทีเนี้ยบ้านสร้างเองแบบฉุกเฉินเลยนะครับแล้วก็เมื่อคืนนี้รู้สึกว่าไม่ได้กินน้ำนะกินแต่ข้าวไก่นี่ไม่ได้กินปิ้งย่างนะครับเพราะว่าเจอฝนแล้วแบบกองไฟมันไม่ขึ้นเลยมันลำบากก็มากินวันนี้ครับอร่อยเมื่อวานนี้กินน้ำไม่ได้ฝนตกแล้วก็แบบน้ำขุ่นครับก็วันนี้จะได้กินน้ำแล้วก็กินข้าวเสร็จแล้วก็จะไปต่อนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ